all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. La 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 do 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 do. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful, and every day of my life is filled with loving you. Loving you, I see your soul come shining through, and every time that we, ooh, I'm more in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, do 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 do. ที่นี่ไปที่นะครับของวันนี้เรามาไม่ได้อะจักรจันทร์แต่ก็ไปไม่ถึงไม่ได้เราแวะกันอยู่หาดทรายขาวเพราะความติดอะไรฮะใหญ่ดีพอดีติดฝนแล้วไปนอนไหนไม่ได้ตอนนี้ไปนอนไหนนู้นอ่ะอ๋อลงอ่างเขาบอกว่ายังไม่ได้การเต็นท์เลยเดี๋ยวผมไม่รู้อ่ะเขาพูดแล้วว่าเต็นท์ผมไม่รู้จะรองรับได้ป่ะใครเขาจะรองรับได้นะครับอันนี้น้องลูตี้นะครับนี่สั่งมาเลยนี่น้องลูตี้นะไม่ลูซี่อันนี้เบอร์49นะครับแต่ก่อนเบอร์9เราเดินนมหน่อยนะครับเบอร์นี้มีตรวจด้วยนะครับเดี๋ยวก็โดนท้องชมบรรยากาศนะฮะบรรยากาศของคุณได้ป่ะไปดูไปยังไปที่ป่ะที่เขาเลือกหน้าดูเลยอ่ะไอ้ที่มันซ้อนกันนะครับบรรยากาศดีซ้อนไอ้เต็นนู้นซ้อนเต็นนี้เต็นนี้ซ้อนเต็นนั้นเลยนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะโอ้โหแก้ไขแล้วเมื่อกี้ไปแก้ไขไม่อยู่น้ำบานเลยได้เห็นหน้ากันหน่อยไม่ใช่มองแต่ข้างหน้าไม่จบอ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีครับไฟชิปของเราเนี่ยรู้สึกจะกักน้ำไปแล้วไฟชิปของไอ้ตุ้มพบกันด้วยนะครับถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโออุ้ยอาแยะเช็ดน้ำเลยล้างมาเลยแต่ยิ้มเลยโอ้คุณก็รู้อยู่แล้วก็เราไปจับดีเดี๋ยวผมถามหน่อยเมื่อกี้อ่ะเจ้าหน้าที่เดินผ่านหน้าใช่ไหมไม่เรียกเลยเราเดินผ่านหน้าพวกเราเห็นเมาไอ้เหล้าที่ออกมาเนี่ยนั่นคือขามันหรือเปล่านี่ต้องหัวเราะมีคนเยอะกว่าที่นี่ก็อยู่แต่เรานั่งแล้วที่ที่แล้วเราก็นั่งวิดีโอครับแต่ว่ามันคนไม่เยอะกว่ามันเยอะกว่าเยอะพี่ตู่ไปนั่งคุยพี่ตู่ไปเรียกจะเรียกเขาแหนมเรื่องอะไรแหนมผมทอดผมจะระบายที่ฟังเหวจะสารบาที่ฟังเหวแหนมตุ้มน้ำแต่ตะละบาว่าที่ฟังเหวผมไปอาบน้ำกับเจนาเขาผมไม่รู้เจนาเขาเป็นแบบนั้นผมก็แก้แล้วกูเล่นเจนาเลยเจนาไปข้างหลังใหญ่เลยผมไม่รู้ไม่อาบน้ำกับเจนาผมแก้มาไม่รู้จะไงมันก็มาไม่ว่าเลยใครปล่อย
ไม่ใช่ไก่ตุ้มใครตุ้มแม่น้ำเลยเวลาดังปืนใครปล่อยนี่เราไปเข้ามาเมียผมเก็บครึ่งหนึ่งสามนี่ยูบ้าไม่ได้นะบอกแล้วเมียผมเก็บลงยูทูบเลยคุณนี่ฟังเอาใจได้อยู่ไหนคอนอยู่เสียครับลงยูทูบเลยครับเสียไปเอาไอ้นี่มาจะย่าหญิงตายรอไทยมาไม่ไปดมพรมาไอ้น้ำเนี่ยน้ำตกเลยป่ะไอ้แจ็ควันดีโอ้ยอ้าวจำไม่เกิดเลยโตโยฮาโราเดโตโยฮาริบาเดฮาริบาเดฮาริบาเดโตโยฮาริบาเดโตโยฮาริบาเดโตโยฮาริบาเดฮาริบาเดผู้ใหญ่บ้านอวยพรหน่อยผู้ใหญ่บ้านแก้มขอให้ตั้งนโมเขาเราอวยพรอยู่เขาเราอวยพรอยู่แปลนเร็วๆนะครับเดียงบ้าเดี๋ยวยังไม่จบสารบ้านเบียร์ไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปตามที่ชมไม่รู้ไม่ตะแลงครึ่งหนึ่งตามที่ชมเลยครับไม่รู้ว่าใครโยนไปอีก2 เมตรคนบนเรือไม่รู้แล้วไม่รู้เลยเป็นไปว่าอีก2 เซนเปล่ามันผิดอันนี้กี่ครั้งเร็วจะถ่ายเห็นระวังพอดีมา
ให้พี่เบิร์ดเดย์สมัยใหม่ใช่ไหมเบิร์ดเดย์ใครเอาถามหน่อยเบิร์ดเดย์ใครจะเป็นแบบนี้แต่พวกเราเดย์ถามหน่อยเบิร์ดเดย์ใครจะเป็นแบบนี้ไม่มีหรอกไม่มีดอกไม่มีพี่มากพ่อแหนมต้มบอกเราแหนมต้มน้ำต้มไม่มีเดี๋ยวเบิร์ดบ่อยตายเอาเนี่ยHappy birthday to you ไม่รอดใครไม่เอากระชาใส่เหล้าไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะเหลือแค่นี้ทำไมตามไม่ได้เหลือแค่นี้ทำไมหัวร้องกันตั้งแต่เล่นน้ำกันรอบแรกกันแล้วนักเก๋หวานเจี๊ยบ Happy birthday to you เอานะเกลระดับเปลี่ยนชุดแล้วว่ะระดับเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเจอกันก็บอกเดี๋ยวเจอกันรอเป็นประเด็นที่แย่ไปแล้วยังจะแทงหน่อยว่าเอ็มกลัวเมียในฐานะที่ว่าผมเป็นถ้าผมไม่สบายดีแต่ว่าไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย Happy birthday to you น้ำเข้าทีไม่รู้รอดแท้ผมหมดแท้หมดผมหมดน้ำเข้าทีถ่ายรูปเลยเดี๋ยวถ้ามือถือผมเสียเนี่ยช่วยถ่ายด้วยนะครับทุกคนเลยครับผมจะถึงเนี่ยมานี่ตัวครับเอานะHappy birthday to you ไม่ได้โดนพี่หนาเลยนี่จะลง YouTube ได้ไหม Happy birthday to you ใครวะนี่ผมเกิดตอนไหนครับดูแล้วไม่เกิดทุกคนผมไปเกิดตอนไหนเนี่ยมันตัวลูกแล้วก็รอคนเดียวเนี่ยโอ้ยแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยเหรอนี่ไปเกินอีกแล้วเลยไม่พักจะ5 นาทีอ่ะถ้าบ้านเนี่ยเราไปชั่วโมงพัก5 นาทีพักจะร้องมาเกิดไปเมื่อกี้นี่เลยจะร้องเลยมา It's the dream come true, and everything that I do is out of love and you. La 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 la. Do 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 do.